เพลินเลยนะเจ้าปลอดหน้านวลนะก็เป็นนกปลอดที่อยู่ประจำถิ่นแถวนี้แหละนะสวยๆนะอยู่ใกล้ๆก็หากินลูกไซแถวนี้แหละช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับนาฬิกอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ดูมีความสุขนะวันนี้สวยงามเลยฮะเนี่ยนกปลอดนะแถวนี้อาหารเยอะต้นไทรเนี่ยมีลูกตลอดเลยมีหลากหลายต้นนะแล้วก็ทำให้เขาสามารถที่จะหาอาหารกินได้เยอะแยะนะลูกเพียบเลยเนี่ยต้นไทรมันก็ดีอย่างเงี้ยเป็นถือว่าเป็นแหล่งอาหารของพวกนกต่างๆในแถวนี้เลยวันนี้นะเล็กพามาชมธรรมชาติกันนะสบายสบายเนี่ยอยู่ใกล้ๆครับไม่ได้ไกลนะว้าวปล่อยอึละดีนะไม่ตรงหัวนะเล็กนะไปวันนี้พามาชมธรรมชาตินะดูนกบ้างนะเขาหากินลูกไทรบรรยากาศอย่างนี้ร่มรื่นมากๆเลยฮะลมพัดสบายๆเลยนกปลอดหน้านวลหากินอยู่ในต้นไทรนะหากินลูกไทรนะ